どこへ行きたい Tell me where your dreams are taking you tonight ねえ君は何を探してるの What's the thing that keeps you up at night สวัสดีครับอืมโอเคไม่รู้จะเริ่มยังไงแนะนำตัวก่อนเลยละกันชื่อฮิเดกินากายามะนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นในช่องนิปปอนบอยหรือในฐานะนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทยนะครับผมให้ทายผมอยู่ที่ไหนใช่ครับหัวหินภูวิลล่าไม่ใช่ไม่ได้อยู่ไทยนะครับเพิ่งแข่งซีเกมเสร็จเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับผมได้บินออกมาจากเมืองไทยเลยเพื่อรีเซ็ตความรู้สึกทุกอย่างที่จริงเครียดนิดนึงเนาะการที่ถือกล้องแล้วก็พูดอยู่คนเดียวมันไม่ใช่ผมเลยแต่ว่าผมอยากจะทำให้มันเป็นเป้าหมายใน 2026 เพื่อให้ฝึกฝนตัวเองด้วยเพื่อให้ตัวเองออกมาจากคอมฟอร์ตโซนแล้วกันเอาง่ายๆเลยสาเหตุที่เริ่มช่องตัวเองก็คือผมอยากจะลองค้นหาตัวเองแล้วอยากจะถ่ายทอด personality ของผมให้ทุกคนได้รับรู้มากกว่านี้คือตอนที่อยู่กับนิปปอนเบิร์กก็จะมีความโบบะแต่ตอนที่เป็นนักกีฬาก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายทอดว่าผมทำอะไรบ้างในจังหวะที่กำลังเตรียมตัวแข่งทีมชาติอยู่อะไรอย่างนี้ซึ่งผมรู้สึกครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่ดีให้ผมได้ออกจากคอมฟอร์ตโซนตัวเองแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูว่าฮิเดกิคือทุกคนแบบไหนอยากให้รู้จักผมมากขึ้นนะครับผมจะเอาโปรเจกต์นี้เป็น long term project อยากลองทำสัก1 หรือ 2 ปีแล้วเรามาดูว่าโอเคอีก2 ปีหน้าผมจะอยู่ที่ไหนเราโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงนะครับจะทำในแนวของผมละกันน่าจะไม่ค่อยมีความโบ๊ะบะน่าจะพูดไปเรื่อยน่าจะมีความรอแบบรู้สึกอะไรก็พูดอยู่ตรงนั้นอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างพยายามจะพูดภาษาไทยดำเนินช่องนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติมีการเจอคนญี่ปุ่นหรือมีการพูดกับคนที่พูดภาษาไทยไม่ได้ก็จะใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะใส่ซับไตเติลนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามแปลในจุดนั้นแล้วกันแล้วนางผมจะออน22 มกรานะครับชื่อโอมุกาเดะเล่นกับยดาพี่เดาจากพม่าแล้วก็พี่เจมเลเวอร์ที่เล่นเมื่อเดลอแล้วก็โยตะมอยส์เจอร์ที่ทำงานคู่กับผมอยู่ในนิปปอนบอยนะครับผมก็ฝากเรื่องนั้นด้วยครับชื่อโอมุกาเดะครับกับเนลามิดหนังฟิล์มนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากด้วยครับเอาง่ายๆเลยตอนนี้ผมอยู่บาหลีประเทศอินโดนีเซียนะครับเพื่อนผมที่จริงมีพูลวิลล่าแล้วเขาก็เหมือนแบบชวนมาสักพักแล้วสักพักใหญ่ๆแล้วชื่อแรนดี้เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักละกันโอเคไปกันเลย Ready Yes. Let's go. Let's go This way. You go first. Is this a temple? No, a museum, Museum? but we're not actually going in the museum. Okay Blanco Renaissance We just want to see the birds. We don't want to go in the museum. Can we do that? We'll tip the guy that has the birds. I'm sorry. Where? Where? No Where kamu lagi? Oh Where? Do you like birds? Yeah Okay, let's go. Thanks. Okay You ready? Not entirely but Okay อ๋อน่ารักมาก There's more coming. No way Oh jeez Okay Ouch Hi You done?
Uh-huh. Set aside. Yeah. Can I hold it? Oh, it's so cute. So this is actually a museum? Yeah, yeah. So there's a bunch of museums way back there. And like it's all local art. Okay. It's a little rundown, but it's pretty cool. It's big. Interesting. Dancing Shiva. What is it? Dancing Shiva. She's a female deity in Balinese Hindu. Dancing Shiva. Yeah. I don't know a ton about it, but it's Balinese Hindu, which is the only place on the planet where they practice this religion is in Bali, and she's one of the deities. Balinese Hindu. Yeah, Balinese Hindu. I think she's the I might have this mixed up with Hanuman, which is monkey god, but I think she's a destroyer. She like gets rid of. I might be wrong in this, but I think she gets rid of anything in your path through like destruction, fire. Interesting. It's either her or Hanuman that does that, but I think it's her. ง่ายๆคือบาลานีฮินดูคือศาสนาที่มีอยู่แค่ใน only in Bali you said? Yeah, it's the only place they practice this form of Hindu. เพราะมันเป็นศาสนาที่เขา practice ในแค่บาหลีนะครับที่เมืองจะไม่ค่อยมี And they also have Hindu in India, but it's a completely different feel, completely different religion. They have a lot of the same deities, but it's the way that they practice is ก็คือศาสนาของฮินดูที่อินเดียกับบาลีฮินดูมันคือมันมีความแตกต่างที่แบบเกือบพูดได้เลย80-100%ด้วยซ้ำไป Let's go ก่อนที่เราจะไปทากาลาลังไรซ์ฟิลด์นะครับขอพักเบรกนิดนึง Alright Yeah. What a view All good Alright. นี่เพื่อนผมนะครับ Randy Can you introduce yourself why you end up in Bali Hi everyone, my name's Randy. I'm originally from New York, then I lived in California, worked in tech for over a decade. I've always loved Bali, and then I had a chance to move here full-time over 2 years ago, and I did. What do you do here I'm starting a dog foundation right now, trying to give back. I've always been a dog lover, and there's some seriously unhealthy street dogs here. It's kind of hard to look at sometimes. So yeah, I want to pay to spay, neuter, and give rabies shots to every local person on the island that wants to get it done for their dog. So that's my intention, and I'm trying to get it off the ground now. Yeah, it's a good life. ชื่อ Randy นะครับมาจากนิวยอร์กเคยทำงานอยู่ที่ Big Tech Company มาอยู่ที่นี่แล้วทำเกี่ยวกับแบบ Foundation เกี่ยวกับสำหรับแบบช่วยสุนัขจรจัดด้วยการที่เขารักบาหลีมากแล้วเขาแค่อยากจะ give back to the community ที่แบบว่าอยากให้แบบช่วยพัฒนาประเทศนี้ในเวต่างๆที่เขาทำได้นะครับอยู่มา2 ปีแล้วเขาจะเป็นเพื่อนที่กำลังจะโชว์บาหลีง่ายๆคืออันซีนนะครับเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ทุกคนดูภาษาไทยของผมก็แข็งแรงเหมือนกัน I don't speak a word of Thai, so if I see the translation and he told you something completely different, there's going to be trouble. That's all I'm saying. Alright so what's the plan We're going to go to the UNESCO rice fields after this, which is about a 20-minute, half-hour ride from here, north, and then we're going to go to a water temple. And it's a water temple that's off the beaten path. It's mostly just locals go there, and I'm not a religious person. I am a spiritual person, and this place feels special when you go into it. It's one of my favorite spots here. Why is it special There's an energy when you walk into it. And again, I'm so unreligious, so don't believe in anything crazy, but you feel something when you come here. And I've done it 3 times now. And 2 of the things I asked for have absolutely came true. ง่ายๆคือพายวันนี้คือ What's the rice field called again Tagalalang. มันเป็นทุ่งนาที่มันเรียกว่าทากาลาลัง Yeah. ที่มันอยู่ในยูเนสโกนะครับยูเนสโกคือ What's UNESCO in Thai มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติอะไรไม่รู้โอเคเราจะไปตรงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไป Water Temple
วัดน้ำครับแปลตรงๆและแรนดี้บอกว่าวัดตรงนั้นคือเราสามารถที่จะขอพรแล้วมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเขาเคยขอมา2 รอบแล้วมันเป็นจริงอย่าง2 รอบแล้วเขาบอกว่าเวลาเราเข้าไปในวัดนั้นมันจะมีความ energy ที่มันแบบแรงๆมากซึ่งเราจะสัมผัสได้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน Sure. What he said. This is one of the biggest temples and the holiest temples. It's here in Ubud, which is a very spiritual, it's like the spiritual center of Bali. One of many, but it's the one the most. on the left? This big one, yeah. And that's Ubud Palace, it's called. Ubud Palace? Yeah. And as you can see, a lot of tourists come here. Bunch up there, yeah. Ooh, this is new. It used to not be toll, but now it is. I don't have the right card to get through. Monkey temple, is it? What's that? Is it monkey temple? Yeah, it's all monkey deity. Hanuman is the monkey god, I think. Yeah. And of course, rabies tetanus shots right here. Because if you get bit by one, you have to get rabies shots. ถ้าใครจะมาที่นี่นะครับโดนจัดก็สามารถรับเช็คบัตรทะยักได้เลยนะครับมีคลินิกอยู่ Thanks That's really cool Oh gosh โอเคถึงแล้วนะครับ Tagaralang Rice Field Ooh. I don't know what to call in Thai but Do you know what they are? I know what they are They're the coffee bean. สวัสดีครับน่ารักมาก Have you ever drank blue hot coffee? Nope Pretty gross. I had it once. You can't tell a big difference, but the fact that it came out of a rodent's ass. This is pretty nice for my What's that sound? Bird? I don't know. Crane or something, maybe? That would be pretty creepy if you hear that heard in the that at night nighttime. by yourself. นี่น่าจะเป็นฤดูที่หลังจากที่เขาแบบเก็บพวกเมล็ดข้าวไปหมดแล้วแต่ถ้าสมมติมาถูกฤดูก็จะเห็นแบบขึ้นแบบเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูปะประมาณนี้นะครับนี่แต่สวยมากคุ้มค่ากับการนั่งมอไซค์มา1 ชั่วโมงครึ่งคุ้มค่ากับปวดตูดนะครับใครที่ไม่ค่อยชอบบันไดนะครับเตรียมตัวมาให้ดีเพราะมีแต่บันไดครับ They literally said, don't jump or shake the bridge while crossing. มีเซอร์วิสของการแบบซีทรูแบบมองลงไปได้เลยนะครับทุกคนบันไดอีกแล้ว That's cool ต้องขอโทษคุณผู้ชมถ้าอยู่ดีผมพูดอังกฤษหรือว่าภาษาญี่ปุ่นกระทันหันขึ้นมานะครับแล้วผมจะไม่บังคับตัวเองว่าต้องทำอย่างไงอย่างที่บอกนะครับช่องนี้จะเป็นการที่โชว์ personality ของผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่ environment หรือว่าบรรยากาศหรือว่าผู้คนที่ผมอยู่ด้วยผมอาจจะพูดภาษาที่มันเข้ามาในสมองก่อนซึ่งภาษาไทยเป็นภาษาที่ค่อนข้างด้อยของผมแต่ผมจะพยายามพัฒนามันให้มากที่สุดนะครับ If we zip line here, I think we'll end up back in the car. You mean the bike one or the Whatever makes you smile. I'm gonna do the real zip line, I think. Okay. No bike for me. Like if they got caught and got thrown off, they get fucking killed. ถ้าใครชอบความหวาดเสียวก็เชิญนะครับแต่ว่าถ้าตกลงมาก็
แรนดี้บอกไม่มีการันตี zip line Zip line is this? No, you wanted hiking, but gonna be a lot of stairs. Sorry. I'm cool with that Okay, cool. It's a nice workout again after the SEA Games เพิ่งถึงบาหลีแค่2 วันเองแต่ผมรู้สึกว่ามันอุดมใช้คำถูกไหมธรรมชาติมันเยอะมากอ่ะมันอุดมไปกับธรรมชาติมากแล้วเนี่ยมันคือแบบมันคือ jungle อ่ะทุกคนใครที่ชอบธรรมชาตินี่คือห้ามพลาดนะครับมีคาเฟ่เยอะมากที่ตรงนั้นนะเวลาเห็นบันไดนะครับ นึกถึงพี่เรียวตะกับลุกมาทันที เป็น2 อย่างที่เขาชื่นชอบมากที่สุดหรือเปล่าสวยมากนั่นไงเขายังไม่ได้เก็บข้าวตรงนั้นตอนที่มาถูกซีซั่นนานมันก็จะเป็นอย่างนั้นเลยเพิ่งรู้ตัวภาษาไทยผมนี่ต้องพัฒนาอีกเยอะเลย สงสารคุณผู้ชมจังขอถ่ายรูปแป๊บนึงRandy, how fluent would you say for your what's it called? In what do we call Bahasa? The problem is people speak in a ton of slang and they speak really goddamn fast. So, like I can ask people what I want, where am I going, straight ahead, left, right, something's broken, like I can get enough through that they understand me, Right. but like full on conversations, nah. Still working on it. It seems to be working really well though. Yeah. I have a Bahasa Guru 2 times a week. And then zipline this way. Okay. And then I do Duolingo too. Nice. Commitment. I'm trying. How do you say thank you? Terima kasih. You got it. Terima kasih. You got it. Apa kabar? Huh? The zipline? Yeah, please. Okay. Payment over there ya? No way. Are you serious? Bayar do it? Hah? Can I come bayar do it? No. No. I'm not doing it. Okay. Terima kasih. เขาบอกต้องจ่ายตั้งแต่ตรงนู้นซึ่งเราไม่ได้จ่ายไม่มีทางเลือกครับ เดินกลับคิดบวกเอ็กซ์ไซส์หลังซีเกมเองกูต้องมาเดินอีกใช่บางทีเราอย่าคิดมาก Put your hockey injury to work. This is recovery, right? yeah Yeah. totally perfect. ผมเพิ่งแข่งซีเกมใช่ไหมครับทุกคนไอ้ขาหนีบผมมีปัญหาตั้งแต่เกม3ที่เจอกับฟิลิปปินส์นะครับแล้วผมแทบจะเดินไม่ได้เลยแต่ก็พยายามกินยาแล้วก็ทำกายภาพให้มากที่สุดเพื่อเล่นตอนไฟนอลตอนชิงเหรียญทองกับอินโดได้แล้วเหมือนตอนนี้คือชดใช้กรรมอยู่นะครับทุกคน ตลกมากเราแพ้อินโดที่มีรัสเซีย4 ตัวที่เล่นท็อปลีกชื่อว่า KHL มาแล้วตอนนี้ผมก็อยู่อินโดบาหลีอะไรอ่ะ That's so cool. I should wait to tell you this till we're out of the rice fields, but Do I want to know. hear it? Do I want to hear it? Whatever. So there's no poisonous spiders in Bali. There's some big spiders. I don't here. like it already. They're not poisonous, but there is poisonous snakes. There's cobras in Bali. Like wild? Oh yeah, they mostly live in rice fields. What the? So, Perfect. yeah, watch your step. You want to walk first? No, you go for it. You get bit first. Wait, is that naked person? Oh no, that's coconut.
Get your mind out of the gutter. ทั้งเจ็บขาทั้งกลัวแมงมุม ทั้งงูพิษ สุดยอด สนุกมาก Mangmum spider. แมงมุม spider ว้าว Mangmum. แมงมุม yeah funny thing is I was actually having a hard time remembering that word so I just keep saying spider What's the word of the day? Panas. Hamas Panas with a P. Hap Panas? Hapas No, P. Panas. P. P-A-N-A-S. Panas. Hanap No, Panas. oh panas start with Yeah. the P Mita. oh panas Yeah. Panas. แรนดี้เพิ่งสอนคำภาษาที่นี่ panas แต่ว่าร้อนมาก ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะเมืองไทยร้อนกว่า panas คุณคิดเหมือนผมไหมครับ มันออกเสียงเหมือน อันนี้เซ็นเซอร์ได้นะ penis ที่มันแปลว่าช่างน้อยของพวกผู้ชายนี่เอง แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบร้อนๆอาจจะหาฤดูที่มันเหมาะสมกว่า แล้วสมมติใครจะเล่นซิปไลน์นะครับ อย่าทำเหมือนผม คุณต้องซื้อบัตรซิปไลน์ตั้งแต่ที่นี่ ไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นเหมือนผมครับ เดินกลับ ไปต่อ วัดน้ำนะครับ That's why we're not there yet. What's this one called again? Let me just film it for real quick. Also, Sebatu. This is also Sebatu, but This one we're going to is Gena. I don't know any of those words. Sebatu. So there's two Sebatus. This is the big one. Okay. When people have like yoga, teacher training things, they come here. Right. It's like buses come to this one. The one we're going to is like the local one. Let's go. Local. All right. ก็คือมันจะมีเซบาตู2อันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นค่อนข้างที่มันแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะ แต่ว่าอีกอันหนึงที่แบบนี้จะพาผมไปคือที่โลโก้ไป ก็จะ10 นาที And there's no rules. Thanks for the ride. You're not doing that, right? Yeah. What? You're gonna go in the water. Yeah. Cleanse yourself. Like that? You won't be wearing the same outfit, but yeah. That's not the point. Yes, you're gonna go in the water. Jeez. Okay. Thanks for letting me know. Yeah, that's what I'm here for. Quite the tour guide. ครับ ทำไมมันไม่บอกผมก่อน ไม่ได้เอาอะไรมาเปลี่ยนเลย Thank you. Okay, Makasi. He want to give you the ticket. Makasi. And he will be give you the money. Here. อ๋อ Thank you. Today, Makasi. One for you. Okay thank you And you got the lighter. Okay. thank you Thank you. น่ารักมาก Such nice people, aren't they? Yeah. Like, insane. So sweet. friendly. Yeah, not like my friend named Randy who didn't told me that we're gonna get wet. Surprise! What do you think a water temple was? I don't know. You didn't told me about this. I thought the water in Water Temple would have been enough to. I guess not. Sorry. มัวมาก Oh, we have to put these on because you can't show your legs. Oh, okay. I don't know the proper way. Zero idea. I just do a little. Just improvise it. Looking good. We love stairs. Oh yeah, Definitely. hockey injury for the win.
that's pretty สวยมากต้นแบมบูค่อนข้างลื่นนะครับต้องระวัง So the falls. oh gosh Do not drink it. I wasn't planning on it. The way I was told to do this, don't hold it against me if it's wrong, but I was told by a Balinese person, put your head against the rock on the first one. on the first one Yeah, where the golden blue is. Have your head against the rock. Let the water cleanse you and thank Bali for everything you have in your life. For this trip, for your life, for everything that's wonderful, everything that isn't wonderful. Thank everything. And then you go to the next waterfall on the left, right and then you ask Bali for something. And again, you try to place your head on the wall and just let the water rush over you. อย่างที่ร้านที่บอกตอนอยู่คาเฟ่นะครับ มันแรงมาก2 ครั้งเขามาขอ สิ่งที่เขาขอมันได้เป็นจริงนะครับ เรามาดูกันก็คือจ้องจุดธูปแล้วก็ให้เป่าตรงนั้นสวยมากนะจริงYeah. You feel cleansed? It's crazy, isn't it? Yeah. Something about it. I don't know how to describe It might just be the temperature too, because it's freezing, but wow man yeah. that's cool Look at those ears, like bat ears. Really cute. oh it's so cool จะไม่บอกนะครับว่าจะขออะไรไปแต่ว่าดีมากรู้สึก fresh มากรู้สึกอย่าง energy ที่มันแบบมันพูดไม่ออกอะทุกคน What's next We hike back up the hill. Okay cool You want to tell? Lovely ตอนที่จะเข้าไปตรงนี้นะครับ ห้ามใส่รองเท้าต้องถอดนะครับทุกคน How do you do? Blessing. มันรู้สึกถึงมันเรียกว่าอะไรอะครับพลังงานพูดไม่ถูก Do you feel like all the calmness Yeah. I mean, it's such a gorgeous place, isn't it? I mean, just look up, it's so green and lush. How do I say in Thai พลังงานที่มันพูดไม่ถูกอะครับศักดิ์สิทธิ์มันมองไม่เห็นแต่ว่าผมได้รู้สึกอะไรบางอย่างที่มันแบบมันแน่นมากรู้สึกว่ามันอยู่กับปัจจุบันมากเลยตอนนี้มันแบบไม่ได้คิดอะไรถึงสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไม่รู้สึกแบบนี้มานานมากต้องมาลองดูครับคุมที่มาโอเค Bon appetit Bon appetit My biggest enemy You want it? No tomato? Same. Fuck tomato I like tomato sauce, like red sauce Yeah. on pasta. Fucking love it, but like fresh tomato, never. You hear that Luke? Yeah. Luke always trying to fucking make Same with ketchup. Love ketchup. I'm a ketchup kid, but like raw tomato. If the foreigner wants to start a business here, how much tax do they have to pay for it? Depends on how much you make. It's actually really complicated because
if you're a foreigner, even if you invest in a business, own a restaurant, you can't physically work in that restaurant. Like if immigration comes in and sees you like in the kitchen cooking, you can get fined, you can get possibly deported, get your business shut down because they want just local people to have businesses. Like they kind of want everything to go back to the local people, which is good so that like it's not just a bunch of Europeans working in a cafe and then nothing goes back to the community. So yeah, I don't like the thought of it because if I own a business, I want to personally be involved and really be hands-on, and you can't. Like you can get in a ton of trouble for it. Like possibly deported, shut down. So you're only allowed to invest now and not. You can go in and boss around with your workers and be like, clean that better, you're not cooking this right, but you physically can't fix it. And just like, you can't buy property here. Even if you buy a house, it's a leasehold. So it's like a 40-year, 50-year. So it's like, yeah, someone lives there for the next 40 years, but eventually that property is going to go back to an Indonesian, whoever sold it. So like, it'll go to his next of kin or family, or so it's like they're not completely selling the island to. It will always be Indonesian owned at the end of the day, and What about the apartment complex? same thing. Yeah, anything you own here is owned by, you do a leasehold. But that's So one thing that 40 years, 50 years, it's always owned by Indonesians. Because foreigner could actually buy apartment in town. Yeah. Should I starve Inhaled that burger. How you doing? Already gone? Damn boy. I'm not hungry. Sure. Not anymore. You inhaled that cheeseburger. อันนี้บอกว่าภาษาบาฮามาบาฮาซา Yep. Spanish right ที่นี่เขาไม่มี pronouns ที่มันจะแยกผู้ชายหรือผู้หญิง อย่างเช่นถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น he she ใช่ไหมครับแต่ที่นี่เขาจะควบเหมือน what's it called again dear Dia, it's Dia, but they love to shorten words here, so you could use, instead of Dia, take the D off and a Dia. But Dia mostly is. ก็คืออย่างที่เขาบอก dear ear แล้วเขาชอบแบบทำเป็นแสลงออกไปให้มันแบบมันง่ายๆสั้นๆมันก็จะเป็น ear ก็คือควบกันไปเลยผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด เพราะฉะนั้นคนอินโดหรือที่นี่ครับคนบาหลีที่นี่เขาชอบใช้คำพูดผิดบางทีเขาเรียกผู้ชายว่าเป็นชีเขาบางทีเรียกผู้หญิงว่าเป็นฮีเขาก็บอกอันนี้เขาบอกอย่าไปถือสาเขานะมันจะเรื่องปกติที่คนที่นี่เขาจะมีความผิดพลาดกันนิดนึงน่าสนใจมากสวยมาก What's this beach called? This is Lima Beach. Sorry? Say that again. Sorry. Lima Beach. Lima Beach. Yeah. Why did you say the sand was the black so sand? up here, up north, it's volcanic sand, so it's dark. But then once you go to Uluwatu, which if you look that way, you can see Uluwatu. That's like the southern tip of Bali. They have white sand, and most surfers go to Ulu. Right. They have really good breaks, and yeah, the sand is much nicer. Did you have the crazy story about surfing that you want to share? Not really. I don't want to talk about it. เหมือนคล้ายๆไอซ์แลนด์เลยตอนไปมันจะมี Black Sand Beach ที่ไอซ์แลนด์ที่ผมไปกับพ่อแม่มามันก็ดำแบบนี้แหละเพราะมันเป็นโวลแคนิกวันนี้บอกปกติมันจะเห็นซันเซ็ตพระอาทิตย์ตกสวยมากแต่ว่าเดี๋ยวผมอยู่อีกประมาณ3วันน่าจะได้เห็นแน่นอน You want more Bahasa trivia? Sure. Funny Bahasa things. Sure. So, to say a person is orang. Person A person is orang. orang Yeah. And then a forest is utan. So, orangutan or orangutan means a person of the forest. And they have orangutan Indonesia, and it's in Borneo and then in Sumatra. And it's like, believe the only two places that there's still orangutans in the wild.
really yeah น่าสนใจมากเป็น knowledge ที่ดีว้าวผมรู้สึกว่าอินโดนีเซียมันมีอะไรมากมายมากกว่าที่ผมคิดไว้ครับแล้วที่จริงอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมา ซึ่งเป็นประเทศที่น่าสนใจมากนี่ขนาดแค่แบบบาหลีนะมีอะไรให้ทำเยอะเลยอ๋อเราเมื่อกี้นี้แรนดี้บอกว่าพวก construction ของบาหลีอะผมเห็นว่าแบบพวกบ้านแต่ละบ้านที่มันเห็นนะมันค่อนข้างสวยมากแล้วผมถามเขาว่าแบบเฮ้ยแรงงานที่นี่อะมันถูกขนาดนั้นเลยเหรอเขาก็บอกว่าคือการที่จะซื้อที่ดินอะมันค่อนข้างแพงขึ้นเรื่อยๆที่บาหลีแต่ว่าการที่จ้างแรงงานมาทำพวกก่อสร้างอะเขาบอกว่า minimum wage แบบที่คนที่นี่ได้อะมันอยู่ประมาณแบบไม่ถึง10 ดอลเผลอๆอาจจะแบบ5 ดอลต่อวันซึ่งมันเท่ากับประมาณ150-180 บาทบ้านเราทุกคนแรงงานนะต่อวันนะค่าที่พักอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเฉลี่ยแบบวิลล่าพูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่แค่แบบ1,500อะไรอย่างเงี้ยดีต่อการแบบมาดีท็อกซ์มาก What do we got here? We're gonna do some more Indonesian stuff. Mee goreng, fried noodle, and marinated beef. เนื้อหมักนะครับ beef rendang I want fried rice but yes can I get what's spicy beef and chili yep beef chili yeah and beef rendang please baby potato what's tempeh It's vegan, lots of protein. It's good. sweet crispy tempeh please and eggs in chili just one never mind I'll take the coconut Satu kelapa. satu kelapa One ice It ginger means one cube. kelapa. kalapa it's coconut Yeah. oh looking good It's gonna be 281,000. 400 กว่าบาทถูกมากว้าว Tempeh. You like it? You've never had tempeh? No. Really? แฮมเป้นะครับทุกคนมีความ Cool. Fermented soybeans. fermented soybean มีมากมีความหวาน You like? แนะนำนะครับทุกคนเทมเป้อ๋อกินกับอะไรก็อร่อย ยิ่งกับเบบี้มาสเตเบบี้ทอมโตอร่อยมากข้าวผัดนะครับแค่นั้นแค่ขออนุญาตกินก่อนครับไปว่ากันครับขอโทษที่ประมาณ 70% พูดเป็นอังกฤษในคลิปของวันนี้นะครับ ผมพยายามอยู่โปรดเมตตาผมด้วยครับ เป็นการที่ refreshing แล้วก็ปลดปล่อยใจให้โล่งสบายๆหลังจากซีเกมได้ดีมาก แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้จะสนุกกว่านี้นะครับ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์วันที่ 2 ครับ วันนี้นะครับ ผมจะไปเกาะนูซาเพนิดาซึ่งมันเป็นเกาะอยู่ข้างขวาของบาหลีนะครับจะไปทำแอคทิวิตี้หนึ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากแต่มันไม่มีการันตีมันจะได้เจอหรือเปล่าคือเราจะไปพยายามเจอแมนทาเรย์มีเรื่องที่ต้องสารภาพคือเวลาอินโดมันเร็วกว่าไทย1 ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้เซตออโตเมติกใน iPhone ของผมเลยแอรันดี้เพื่อนผมนี่แหละวิ่งขึ้นมาเคาะประตูห้องผมว่ามึงตื่นยังวะผมแบบอะไรวะรถจะมารับอีก30 นาทีผมแบบฮะมันเพิ่งตี 4 ครึ่งเองนี่ตี 5 ครึ่งแล้วทำไมมันก็ตกรถเรียบร้อยครับอีก10 นาทีเราจะออกเดินทางใช้สปีดโบ๊ทไปบาลีไฮแล้วก็เริ่มแบบน่าจะเริ่ม snorkeling ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วเราจะไป Kelingking Cliff แล้วก็จะไปดู Dinosaur Beach ไม่มีไดโนเสาร์นะครับ How's it going? Pretty good. Randy, oh my god, it's Backlight? yeah, backlight. Yeah, I just told them about. He woke me up. Otherwise, I would have slept in because I set the wrong time zone. Yeah. ครับเดี๋ยวคอยดูจะเป็นยังไงพยายามจะเก็บฟุตเทจเยอะๆนะครับผม Oh, this way.
กำลังจะขึ้นเรือนะครับ That's the boat เรือนะครับ So always watching you. เขากำลัง I don't want to guide lose. safety อยู่นะครับ So we are started from Serangan Harbor. To the first stop, we're going to the north side in the island. We call Lembongan Island. So we stop there first. We're going to the calm water for the snorkeling here. So we call Lembongan Island. They have a 2 spots for snorkeling. จุดแรกของ snorkeling นะครับไม่รู้ว่ามันที่ไหนแต่ว่าน้ำใสมากแล้วเขากำลังเริ่มโดนกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันเจ็ด Trying not to lose myself again. 눈에 놓고 있다면 너 maybe I'm still alive within.歩き出す what do you decide? I keep asking myself again and again. 내가 연대로 기가 돼. Somewhere far is calling my name. Mango เกาะของ snorkeling เราโบลิ่งหัวค่อนข้างลื่นมากแต่เรามาดูกันWas I smiling or breaking down inside? That was so cool. You held your breath for a long time. So good. ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงเกาะเทนิดาผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่า Penida Island? Is that what it's called? Penida? Nusa Penida ใช้เวลา2 ชั่วโมงในการอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน Thank you Alright What's the plan now? We're gonna go into restaurant. Yeah. So we're gonna have lunch. After lunch, we have a tour at the island Okay to visiting to the Clinking Cliff and taking picture Yep. around the ship and back to the boat and snorkeling the last one to Mentawai. Hopefully Yes. Hopefully, Finger fingers crossed. It's very best for you. Finger crossed Yay ก็คือเขาบอกว่าทานข้าวเราต้องมีสักประมาณ3 ชั่วโมงในการท่องเที่ยวหรือถ่ายรูปตรงนี้นั่นแล้วก็เราจะไปจุด snorkeling จุดสุดท้ายของเกาะที่นี่ซึ่ง Finger crossed อาจจะเจอมันทาเรนะครับโอเคกินข้าวก่อนอยู่ที่มอทอเพนิดากำลังจะกินข้าวกลางวันนะครับ Hi Bob Hello. He knows it by now. He's You been wish. living here his whole life. You wish He knows I'm gonna give him food. I give all the dogs food. ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเราพักเบรกกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะไป Killing King Cliff Killing King. which Killing means King Cliff Pinky. ที่แปลว่านิ้วก้อยใช้เวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง and then เราจะไป hopefully swim with manta ray at 3 p.m. Cool. Wait, what time is it? 11. Oh wow, it's 11 already? Jeez. Is it 11 or 12? Did you finally fix your phone? It's Shut up. 11. โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไง Fried rice, fried noodles, Mi garang. มีกระนั้นอันน่ะมาร์เกริตาพิซซ่าผมรู้สึกว่าข้าวผัดที่นี่มันมีความแตกต่างจากข้าวผัดบ้านเราซีอิ๊วขาวเยอะมากแต่อร่อยดีครับก็แบบขอตัวไปกินข้าวกัน What
What's the cliff name again that we're going? The nickname is Clinking. Clinking. Yeah, Clinking this one. Yes. Pinky Cliff. โอเค15 นาทีครับ โอเคเจอกัน Now we'll take a photo for you. So the clip, enjoy the view, yes? Randy just said something that's really interesting. We're at King Beach, and they recently built a elevator. They said they had the right permits, and there's a big uproar because they basically built an elevator over a pristine, beautiful beach. And so turns out they have to tear it down now. It's in the process of deconstructing an elevator, which is, I believe, a good thing. Because if you're not healthy enough to walk down to the beach, you shouldn't go. ตามนั้นครับ ขออภัยด้วย ผมไม่ได้ติดไมค์ที่จริงมีไมค์อยู่ตรงนี้ แต่ว่าขี้เกียจครับเพิ่งตื่น So it's called Dinosaur Beach because it looks like or T-Rex Beach because it looks like a T-Rex mouth. And then that's the elevator they were building, which they're now tearing down. Because wow. Yeah, see, if you look down there, that's the walkway. You hit it from there. So that's how you currently get to this beach. Jesus Christ. And the current's crazy down there. Like a couple people a year die. What? Yeah, because the current's wildly strong. จริงทุกคนมันสวยมากแล้วมันสามารถเดินไม่ได้แต่เราไม่มีเวลาขนาดนั้นถามว่าควรมาไหมควรมา แต่ว่าไม่ควรมาตอนไฮซีซั่นแบบช่วงคริสต์มาสนะครับในข่าวบอกว่าภายในอาทิตย์นี้จะมีคนประมาณ 2.4 ล้านคนที่จะมาเที่ยวบาหลีซึ่งตอนผมนั่งรถมาเข้าเมืองจากแอร์พอร์ตมันระยะทางมันแค่แบบ10 กิโลเองแต่ว่าใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งคิดดีๆครับว่าจะมาตอนไหนกันดีครับเยอะฝนตกนะครับไม่ได้เห็นกำลังกลับไปที่เรือนะครับผมไม่รู้ว่าด้วยคอนดิชันนี้จะสามารถ snorkeling อีกทีต้องให้ลึกเปล่าเรามาดูกันครับพอดีว่ามีพายุเข้าสรุปว่ามันไม่ได้ไปเจอมันตาเรย์ก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่า overall แบบทริปมันสนุกมากแล้วก็เนี่ยใช้เวลาขับรถกลับประมาณ2 ชั่วโมงเพราะรถติดมากไฮซีซั่นแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยมากน่าจะจบวันด้วยสีนี้ทุกวันเลยครับไม่มีอะไรจะพูดมากน่าจะเป็นบล็อกที่แบบแทบจะไม่ได้ยินเสียงผมเลยมั้งแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกครับจะทำบล็อกในสไตล์ของผมโดยที่จะค่อยๆพยายามสื่อสารความรู้สึกของตัวเองออกไปโอเคเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันโอเคครับอรุณสวัสดิ์ครับวันที่ 3ที่บาหลีนะครับห้องที่จะเป็นประมาณนี้เราดูออกไปก็จะวิวทะเลไม่ใช่วิวทะเลวิวนาทุ่งนาตรงนั้นนะจะเป็นทะเลเนาะสวยมากชอบมากเริ่มหลงรักบาหลีจริงๆแต่ What เห็นไหมอ๋อน่าจะไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะมันไม่เจ็บอะครับวันนี้ก็ชิวๆไม่มีอะไรนั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันตัวเนี้ยมันอาจจะดูแบบน่ากลัวนิดนึงขาที่เจ็บระหว่างตอนซีเกมคือที่จริงผมเจ็บตั้งแต่เกมที่เจอฟิลิปปินส์เนาะที่ผมออกจากเกมตอนประมาณพีเรียดหลังจากพีเรียด2อ่ะมัน
มันรู้สึกว่ามันเป็นกล้ามเนื้อหรือน่าจะเป็นเอ็นที่มันซัพพอร์ตอับดักเตอร์คือมันเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อมัดใหญ่มันเหมือนฉีกหรือมันอะไรสักอย่างแหละเราก็พยายามเล่นต่อแต่มันก็เล่นไม่ได้แล้วเกมนัดถัดไปที่เจอฟิลิปปินส์ back to back ตอนเซมิก็คือรู้อยู่แล้วมันแบบมันผิดปกติอะสิ่งที่ผมถนัดมากๆในฮอกกี้ก็คือการใช้สปีดเนาะผมรู้สึกว่าผมเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ใช้สปีดได้คล่องมากๆถึงแม้จะตัวเล็กนิดนึงแต่การที่แบบว่ามันโดนเอาสิ่งนั้นออกไปจากตัวผมเองอะมันรู้สึกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ช่วยทีมไทยเลยลองวอร์มดูตอนก่อนเกมก็รู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยทุกครั้งที่มัน cross ขาหรือแบบพยายามแบบถีบให้สุดอะมันถีบไม่ได้มันจะแบบมีความแบบไฟช็อตขึ้นมาไอเราก็ลองเล่นแบบพยายามเล่นพีเรียดหนึ่งทำอะไรไม่ได้เลยตอนเซมิก็ออกจากเกมอย่างที่ทุกคนเห็นในพวก TikTok เยอะๆครับอยู่คนเดียวแต่ก็ขอบคุณทีมเมทที่เอ็นดูมากยกผมไปตอนจบเกมไปวัดดีนู่นนี่นั่นเอาผมไปวางบนโกบ้างก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจมากครับแล้วก็วันไฟนอลเนาะหลังจากนั้นมันก็เจ็บแหละแต่ก็พยายามแบบ push through เพราะว่ามันคือสุดท้ายแล้วอะเราซ้อมสำหรับ4เกมมาประมาณแบบ 6-7 เดือนได้ก็คิดว่าพยายามแบบช่างมันวะเดี๋ยวค่อยไปซ้อมที่หลังครับก็เลยเดินไม่ค่อยได้ครับตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรชิวๆเนาะเดี๋ยวลงไปถามแรนดี้ว่าทำอะไรดี You see this? Holy fuck. Open house. This is the second location. They had one in Pereiranin that way. And then it took off. So now they have one here in Sese, which is just one town away, basically. What's special about it? Their menu, a lot of people come here because you can be uber healthy. You're like a bodybuilder, CrossFitter, count your macros, that type of thing. It's all in there. How many grams of fat, carbs, what else do they have? Protein, everything listed so you can be very specific about your diet. Or you can choose from the main menu and get like, standard French toast. What you got for yourself? I got a breakfast burrito, chorizo, solid, chili mayo. ส่วนผมก็ chili scrambled eggs with avocado กับเบคอนนะครับเอาง่ายๆคือมันเป็นร้านอาหารที่สามารถ customize ทุกอย่างได้สำหรับคนที่ใครชอบแบบนับแคลหรือว่าแบบพยายามแบบ intake โปรตีนให้มากที่สุดร้านนี้เด็ดมากน่ากินมากเลยมีความผสมพริกนิดนึงซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่น่าจะเข้าเลยแต่ว่าผมคนไทยนะแล้วผมกินเผ็ดค่อนข้างได้อร่อยมากอะโวคาโดสดมากๆแล้วมันมากับมายองเนสผสมแบบพริกเหมือนกันGood. really good Solid, isn't it? ใครมีโอกาสมาบาหลีแนะนำเลยครับ So why are we here? I've actually never been here. Are you serious? No, never. And it's supposed to be beautiful. Right. And you have to time it. You have to come at low tide to get near it Okay. because it's out on a rock in the ocean. Right. That means we have to cross it. But it should be low tide, so it shouldn't be a problem. If Knock on the wood. let's see, yeah. มีของขายเยอะเลยครับเอาง่ายๆสั้นๆคือเรามาดูพระอาทิตย์ตกสำหรับทริปสุดท้ายของไม่ใช่ทริปสุดท้ายวันสุดท้ายของทริปนี้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นที่ที่เราต้องแบบข้ามไปจังหวะที่น้ำมันยังไม่ขึ้นมาที่เห็นคือมีของขายเต็มเลยพวกโซเวเนียอะไรต่างๆที่นี่ชื่อว่าทานาลอตนะครับเป็นซอยที่น่ารักทางเดินก็แต่มีของขายเยอะมากของกินก็เยอะเลยมาถึงแล้วว้าว All volcanic rock? Yeah, oh man. Wow. So right now it's the lowest tide,
So you have to plan your trip here อ่าฮะ for when it is the lowest, because if you look over here, it still has water between the land and the temple. Right. At high tide, you can't even walk all the way up. You have to plan your day around tides. ก็คือถ้าสมมุติเราต้องแพลนมาตอนประมาณน้ำมันต่ำที่สุดน้ำลงที่สุด ถ้ามาช่วงเวลาน้ำขึ้นจะไม่มีโอกาสครับเห็นรอยน้ำเนาะมันจะอยู่ใต้น้ำหมดเลยครับคือก่อนที่เราจะขึ้นไปจุดชมวิวเราต้องไปตรงนี้เพื่อ get bless ขอพรเหรอหรือให้พรโดนให้พรสักอย่างเราเหมือนคนที่นี่เขาจะติดเม็ดข้าวตรงนี้เหรอ Dari Muhammad ya. Panjang umur, sukses ya. Thank you Punya rumah sendiri, Canggu? Yeah, Oh, bagus ya. Yeah, tinggal. Berdua orang ya. Oh ya, terima kasih ya. Good luck. เขาบอกว่าบาลีฮินดูเขาเอาข้าวมาแปะตรงหน้าผากเพื่อเป็นลักษณะของขอพรและความเป็นสิริมงคลความหมายของมันคือแบบชีวิต ความอุดมสมบูรณ์และความแบบโชคดีและการที่แปะบนหน้าผากคือการแบบว่ารับพรหลังการสวดมนต์ประมาณนั้นนะครับน่าสนใจมาก เพราะผมรู้สึกว่าถ้าฮินดูปกติเขาไม่ใช้ข้าวใช่ไหมเป็นอีกอย่างหนึ่งอะแต่ที่นี่เขาใช้ข้าวซึ่งมันมีแค่ที่ปาราณิซินดูก็คือคนที่บาหลีนั่นเองน่าสนใจมากแต่ว่าตอนนี้คือสวยมากก็คือง่ายๆคือตอนถ้าน้ำขึ้นคือช่องตรงนั้นนะมันจะปกไปด้วยน้ำหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาที่นี่จัดการเวลาดีๆครับไม่งั้นจะมาไม่ได้น่าสนใจมากเสียดายมากเลยที่ตรงนี้ขึ้นไม่ได้อยากขึ้นมากอะ This looks like a climbable rock I'll hold the camera. Go. I'll get arrested in a minute No, you're blessed. You won't fall. You could fall and you bounce. No broken bones. not to mention that just the rice itself just Yeah. dropped okay So when we went to Sebatu, the water temple, yeah if you go in groups, then if you saw most of the people had these on their foreheads, like if you pay the guide, then you go through the full Balinese blessing, and that's what this is too. oh okay Like if you ever come for yoga retreats, wellness, anything, like the first day you're there, they'll have local, it's called Banjar, Banjar Banjar, I believe, Banjar. Interesting. And it's basically their priest, like the leader of their temple. ก็คือง่ายๆคือทุกครั้งที่แบบคุณไปที่วัดหรือที่ไหนต่างๆนะที่แบบที่จะไปขอพรในประเทศที่นี่หรือที่บาหลีแล้วกันบาลีเซนดูเนาะคือคุณก็จะได้แบบเนี้ยเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันอาจจะถ่ายรูปสวยๆ I've got one question What's that? so many Thai friends or Thai people that I met says my face is literally like wrestling bitch face. Is it true? I want to get an opinion from one of the Western people. It's not full RBF, I wouldn't say, but you don't look very approachable. What an RBF is means you don't look very approachable. It's not full bitchy, you just look like you don't want to be approached. It's the nicest way I can say it. Without calling you a bitch face. ผมถามเขาว่ามันจริงไหมที่แบบหน้าผมอะทุกครั้งอะมันแบบเรียกว่าอะไรอะหน้าดุเหรอใช้คำว่าดุได้ไหมเพราะทุกครั้งเลยเวลาเจอแบบแฟนคลับที่แบบอยากจะเข้ามาคุยที่ร้านไหนหรือว่าแบบที่ไหนก็ตามอะเขาชอบมาบอกว่าไม่ค่อยกล้าทักผมเท่าไหร่เพราะว่าผมหน้าดุผมก็เลยถามแรนดี้ว่ามันจริงเปล่าวะแบบฐานะที่มึงเป็นเพื่อนกูอะมันสตันเต็มประมาณ15 วินะเมื่อกี้นี้กว่าจะตอบว่าใช่ ไม่แต่อาจจะอยากจะ clarify กับทุกคนจริงๆว่าเข้ามาทักได้ครับแม้ว่าหน้าผมจะแบบเป็น RBF
resting bitch face ก็ตามผมไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นผมแค่แบบบางทีแบบหน้าผมแบบอื่นๆแล้วแบบไม่รู้นะต้องไปถามพ่อแม่ผมว่าทำไมท่านเขาให้หน้าแบบนี้มาแล้วทุกคนครับแบบอันนี้ใครไฟได้เลยจะเจอผมที่ไหนแบบกินข้าวสาธารณะทำอะไรก็ตามเข้ามาทักได้ครับไม่กัดไม่ดุไม่ว่าครับฝรั่งเขาแบบง่ายที่จะแบบเข้ามาคุยกับผมเจอแรนดี้ที่แบบมันจะเป็นแบบ breakfast cafe ที่หนึ่งอะผมก็แบบโอเคเข้ามาคุยเขาเคยเล่นฮอกกี้เหมือนกันเลยแบบว่าเฮ้ยเวลาคุยเรื่องฮอกกี้อะไรอะมันจะมีความแบบ common ที่มันแบบมันเชื่อมต่อกันได้ครับแล้วก็เราคุยไปเรื่อยๆก็แบบใช้เวลาอยู่ประมาณแบบแค่30 นาทีเองมันครั้งแรกที่เจอกันแล้วเขาก็เหมือนต้องกลับบ้านเลยผมว่ามีแบบมีซ้อมแล้วมีกายภาพวันนั้นผมจำได้ต้องแบบเพิ่งบาดเจ็บมาก่อนที่จะแข่งซีเกมผมก็เลยแบบแลกเบอร์บัตรจากกันแล้วตั้งแต่นั้นมาก็แบบก็มันก็แบบมันมีเคสแบบนี้เยอะมากสำหรับชีวิตของผมอะชอบแบบโอเคแลกแบบคอนแทคกันแล้วค่อยแบบไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยมันจะมาเจอกันอีกทีแต่ผมรู้สึกว่าการที่มันแบบเราไม่ได้ปิดกั้นการที่แบบทักทายคนในที่สาธารณะยิ่งเฉพาะแบบคนต่างประเทศอ่ะผมชอบทำคอนเนคชั่นไปเรื่อยๆเนาะแล้วแบบเนี้ยสักวันมันก็จะมาเจอกันได้อีกที่จริงอันนี้เป็นครั้งที่2นะที่แบบผมเจอแบนดี้แบบเขาก็แบบโอเพ่นแบบมันเรียกว่าเวลคัมมากการที่แบบมาบาหลีแล้วแบบโชว์ที่ไหนแบบต่างๆที่ทุกคนเห็นนะรู้สึกว่าคนไทยหรือว่าทุกๆคนเลยที่รู้สึกว่าแบบอยากจะออกจากกรอบนิดนึงนะแนะนำเลยทำแบบนี้ได้แบบลองแลกเปลี่ยนกับคนต่างประเทศที่แบบเพิ่งเจอกันไม่ว่าจะแบบแค่แบบเสี้ยววินาทีอะไรก็ตามอ่ะเดี๋ยวสักวันนะมันจะแบบคอนเนคกันได้สุดยอดมากชีวิตครับแต่ตอนนี้พระอาทิตย์สวย I was gonna มาก add one more thing. Yeah? I get told that I have golden retriever energy pretty often, which I think is the other end of the spectrum. And it's probably American because we're notoriously loud, and I'm real quick to talk to a stranger and I smile at everyone. So I mean that's That was I guess actually the true. definition of golden retriever energy. Yeah. And you're the other end of the spectrum maybe. ชิบะอินุ We meet in the middle. No? true. That's perfect. เดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนึงโอ๊ยข้าวตกหมดแล้วแรนดี้เขาเสนอมาว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารบาหลีที่อร่อยมากๆชื่อว่า Iwan Restaurant and Hotel to go Bali shall we Yeah. I'm down. แค่เดี๋ยวไปกินกัน Sounds good thank you ผิดแผนนิดนึงอยู่ดีก็อยากกินฮอตพอตเลยครับไม่ได้กินอินโดเนเชียฟู้ดนะครับ กินที่ไทยก็ได้หม่าล่าแต่ก็วันนี้ก็บอกว่าอยากกินอันนี้ก็เนี่ย Yeah. Goose. เนี่ยแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้แนะนำร้านที่แนะนำไปเมื่อกี้นี้แต่ว่าทุกคนลองไปดูเพราะว่าแรนดี้บอกว่ามันอร่อยจริงๆใครที่อยากจะลองกินแบบอินโดฟู้ดก็ลองดูครับโอเคขอกินข้าวก่อนจะไม่ถ่ายนะอันนี้อรุณสวัสดิ์ครับวันสุดท้ายของบาหลีนะครับผมกลับวันนี้ละไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะไปแบบเดินดูเมืองเชียงกูแล้วอาจจะไปแบบกินของว่างเล่นๆมันเป็นทริปที่มันคล้ายๆฮิวใจมากๆเลยเหนื่อยมาจากซีเกมได้มารีแลกซ์ไม่ต้องคิดอะไรขนาดนี้ก็ผมรู้สึกมันสำคัญมากๆสำหรับนักกีฬาแล้วก็คนที่ทำงานในวงการบันเทิงเล็กๆน้อยๆแบบผมนะครับครับเดี๋ยวน่าจะขับมอเตอร์ไซค์เดินเปี้ยนป้านอาจจะนั่งที่ริมทะเลแล้วมาดูกันว่ามีอะไรทำบ้างโอเคครับDowntown Chengdu. time
ชิลมากเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันอันนี้บอกว่าที่นี่เปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะครับแล้วก็ถ้าเห็นตรงนี้เห็นเปล่ามันจะมีคนเซิร์ฟsurfing spot เยอะมาก What's good here? Their coffee's amazing. I already had 2 cups today, so I'm gonna skip it. But Yeah, just I was gonna say the same thing. yeah, it's solid. Their banana bread's really good. Bananas are grown all over here, so it's really fresh. Banana bread? Yeah, banana bread. What's that? Banana bread with banana in it? You've never had banana bread? No? Banana Isang bread? Roti? That's how you say it in. Oh, roti. Yeah, it's roti. It's not like Indian roti. Roti Oh. means bread in Bahasa. But that's how you Oh, say it. shit. Bahasa is isang roti, banana bread. Yeah. It's like a loaf kind of. They put banana in. I'm not a cook. I have no idea what goes in it, but it's good. อ๋อน่าสนใจมากโรตีมันมาจากภาษาบาฮาซามันแปลว่าขนมปังเพิ่งรู้โรตีที่เรากินที่บ้านเราอ่ะ Alright let's get some food ham cheese croissant เดิมถ่ายครับ banana bread ดีมากWhat's something not to do or do you have any other advice for the tourists that came here? I mean, Bali's an interesting place. You can come here and find pretty much whatever you're looking for. If you want to come here for 48 hours in party and stay awake the entire time, and I mean, there's the world's biggest beach club. There's, I mean, a zillion places to party and have fun and drink. You could also come here for a wellness retreat and go on a juice cleanse for a week and yoga and learn how to perfect your handstand. And I mean, there's a little bit of everything. Another thing, I guess, is I've mentioned this a few times, but the local people are really lovely, and most of the people serving you, taking care of you, they make very, very little money relative to what most people traveling here have. So a little bit goes a long way. If someone helps you and they're friendly and you like them, leave something for a tip for them. You know, that's maybe the American coming out of me, but just because it's such a tipping culture there. But leave them something, and they'll be grateful. They'll thank you, and it makes a big difference. Just be respectful and nice, because they're some of the nicest people I've ever met. Indonesian or Balinese. Simple but Yeah. strong คือค่อนข้างแรงนะครับผมรู้สึกการที่แบบทำวล็อกแบบเนี้ยผมจะไม่ไป specify มันว่าช่องผมมันจะเป็นวล็อกท่องเที่ยวหรืออะไรนะคืออยากจะทำให้มันเป็นแบบไม่ใช่ไดอารี่แต่ว่าอะไรก็ได้ที่แบบผมรู้สึกว่าผมสบายใจกับมันแต่ว่าถ้าสมมติมันเป็นวิดีโอท่องเที่ยวอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าได้อยู่กับคนโลคอลหรือว่าแบบคนต่างชาติที่อยู่ในเมืองนั้นน่ะมันจะได้ความรู้เราก็ได้ความชำนาญแบบอยู่รอบตัวว่าไงครับคอมเมนต์มาได้เลยนะแต่คราวหน้าไม่รู้ว่าผมจะไปไหนแต่ว่าจริงๆอยากจะเอาพ่อแม่กับครอบครัวไปเที่ยวเลยไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้เวลาอยู่กับครอบครัวผมด้วยแล้วสมมติผมอยู่ดีก็พูดอังกฤษออกมาอะไรต่างๆแล้วนะผมจะพยายามที่สุดแต่ว่าถ้าสมมติผมอยู่กับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยรบกวนทุกคนก็เอาเป็นว่ามันเป็นโอกาสที่แบบคนไทยหรือคนผู้ชมได้พัฒนาภาษาอีกภาษาหนึ่งไปด้วยแล้วกันเนาะพยายามอ่านซับแล้วก็เรียนรู้อะไรต่างๆใหม่ๆผมอยากให้วิดีโอเนี้ยหรือว่าล็อกของผมมีสาระนิดนึงโอเคไม่น้อยก็มากคลื่นใหญ่มากคนเซิร์ฟคนเล่นเซิร์ฟก็เยอะมากว้าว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  shit โอเคเรียบร้อยครับว่าจะไม่เปียกแล้วโอเคไม่เป็นไรมาเที่ยวโอเคเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
one stracciatella. Try some of mine, the cherry. You like cherry? Yep.แนะนำเลยใครมาคังคูร้านนี้ต้องมาจริงโอเคอร่อยมาก If I forget anything I'll just come back next time so. You can come back as soon as you did the medicine, okay? Of course. Alright, got everything. In here. Thanks, Randy. Appreciate it. Anytime. Mikasa Sukasa. Mikasa Sukasa? Yeah. My house is your house. Yeah. Good to know. Mikasa Spanish. Sukasa. It's Spanish, not. Oh, but not bad. No. Well, And my check it Spanish out. is worse than my Bahasa, so. Alright. Safe travels. Thank you. Appreciate it. ถึงเวลากลับแล้วครับ Hello. 4 คืน 5 วัน น่าจะใช่ ที่ปารีสก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะอินจอยกับวิดีโอนี้หรือเปล่า แต่ก็ผมรู้สึกว่าที่ได้นะ คือการที่แบบว่าเราต้องโซเชียลดีท็อกซ์นานๆทีครั้งหนึ่งอะมันเป็นอะไรสำคัญมาก มันทำให้เราแบบไม่คิดถึงสิ่งที่แบบเรากังวลหรือว่าแบบภาระของเราอะแต่แบบได้มารีสตาร์ทแล้วก็รีชาร์จผมรู้สึกว่าถ้าใครชอบแนวที่แบบว่าแบบสุขภาพโยคะเมดิเทชันอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรให้เล่นหลายอย่างมากๆแล้วมันอุดมไปด้วยธรรมชาติแบบเยอะมากๆที่บาหลีเอาจริงน่าจะยังไม่ได้แบบเที่ยวบาหลีทั่วๆให้มันเต็มที่ด้วยซ้ำไปผมน่าจะอยู่แค่แบบในตัวเมืองแล้วก็แค่แบบออกไปข้างนอกนิดๆหน่อยๆแต่มันก็จะมีที่ที่ผมก็อยากลองไปอีกมากมายแบบโปรโมที่ไปดูแบบโคโมโดดราก้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาจริงการที่ผมทำคลิปหรือว่าทำบล็อกอันนี้ขึ้นมาจุดที่ผมอยากไปจริงๆในโลกก็คือมันอาจจะดูแบบเวอร์มากเลยนะหนึ่งก็คือแอนตาร์กติกาคำนวณค่าเสียหายทุกอย่างมาแล้วอาจจะเกิดขึ้นภายใน2 ปีแล้วก็คิริมันจาโรผมชอบในการไฮกิ้งหรือเทรคกิ้งมากๆอยากจะลองพิสูจน์ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่าเพราะผมเคยทำคินาบารูที่มาเลเซียมาแล้วขึ้นฟูจิ2 รอบลองเดินเทรคกิ้งนิดนึงที่คามิโกจิแล้วมันรู้สึกว่ามันอินมากผมชอบ feeling ที่แบบว่าเราได้เห็นวิวต่างๆนานาหรือว่าแบบความท้าทายเนาะจากการปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือถ้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลกมันอยู่ที่เวียดนามครับชื่อซอนดองเคฟเดี๋ยวจะลองติดตรงนี้ให้ดูเนาะมันใช้เวลาประมาณแบบ5 วันในการเดินถ้ำนั้นนะแต่มันเป็นแบบ World Heritage มันคือครั้งเดียวในชีวิตนะทุกคนผมลองกดจองไปในเว็บไซต์ของเขามันมีแค่แบบเอเจนต์เดียวที่เขารับทัวร์นะครับแล้ว waiting list อะระยะเวลาประมาณแบบ1.5 ปีถึง 2 ปีแล้วที่ผมได้คือแบบ2027นู่นแต่ว่าสาเหตุที่แบบผมได้รู้จักกับแรนดี้อีกทีนึงก็คือแบบเขาที่จริงอะไปซอนดองมาด้วยการที่เขาใช้แบบว่าการ DM ไปหาไอเอเจนซี่ว่าแบบเฮ้ยถ้ามันมีคิวที่แบบหลุดจองอะไรตรงนั้นนะเสียบเขาเลยเดี๋ยวเขาบินเข้าไปเลยแล้วเขาก็ได้ไปมาแล้วเขาเล่าประสบการณ์ในนั้นให้ฟังอะมันมีแต่ธรรมชาติหรือว่าสัตว์ที่มันยังไม่ได้แบบโดน discover มาก่อนนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากๆทุกคนอันนั้นก็คือที่อยากไปเนาะแล้วก็อีกที่อยากไป มันมีเยอะเลยผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากในการใช้ชีวิตก็คือการได้เที่ยวหรือการได้แชร์ประสบการณ์ของผมไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามพยายามจะทำต่อไปแล้วก็ทุกคนก็อย่างไรติดตามด้วยแล้วกันติดตามผมได้ใน IG นะ IG ตรงนี้ TikTok ตรงนี้มันจะคนละแบบสไตล์กันนิดนึงเนาะยังไงก็ฝากด้วยครับโอเคเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับ